สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีเกมเสนอนะฮะชื่อเกมชื่อว่า Router A Tale of Two Sons นะครับเกมนี้ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของสองพี่น้องเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะซึ้งพอสมควรนะแล้วดูจากภาพหน้าปกนะน้องชายนะคนที่นั่งอยู่หน้าหลุมศพคือน้องชายนะผมก็ไม่รู้ว่าน้องชายและพี่ชายเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างแต่ตัวเนี้ยชื่อน้องชายนะไม่ใช่ชื่อน้องชายดิตัวนี้เป็นน้องชายส่วนการบังคับของเกมนี้นะมาดูกันเลย How to play นะฮะ Big Brother คือพี่ชายเนี่ยจะบังคับเป็นในส่วนที่เป็น W A S D แล้วก็ Space นะครับส่วนน้องชายเนี่ย Little Brother คือบังคับเป็นลูกศรแล้วก็คอนโทรลขวานะฮะส่วนข้างล่างเป็นชิปซ้ายกับชิปขวาคือเอาไว้หมุนกล้องไว้หมุนคาเมล่านะฮะเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะเศร้านะฮะเกมนี้ผมก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะฮะการบังคับแบบคือการบังคับเนี่ยจะยากมากเนื่องด้วยแบบถ้าคุณไม่มีแบบเส้นประสาทอะไรเงี้ยคุณก็บังคับยากเกมนี้มันต้องใช้เส้นประสาทในการบังคับนะครับทั้งสองมือเนี่ยต้องบาลานซ์กันมากๆคือ1จอเนี่ยในเกมเนี้ย1จอเราจะบังคับอยู่2ตัวละครครับคือพี่ชายกับน้องชายนะมันเป็นตัวที่มันเป็นเกมที่โอ้โหบังคับยากมากฮะบอกเลยซึ่งผมได้หยิบมาเล่นนะฮะเกมนี้ก็วางขายได้ไม่นานมั้งหรือนานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันลืมละก็ไปหยิบมาเล่นนะเห็นราคามันลดแล้วมันอยู่ในสิ่งที่ผมอยากได้ด้วยไงมันอยู่ในเกมที่ผมอยากได้ด้วยผมก็เลยหยิบมาอัดนะครับตอนลดเนี่ยราคา63 บาทถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ก็ยังลดอยู่นะ63 บาทณวันที่19เดือนสิงหา2560ก็ไปซื้อไปลองมาเล่นดูได้นะถ้าเล่นดูเองเนี่ยอาจจะได้อรรถรสมากกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราเข้าไปชมเนื้อหาของสองพี่น้องนี่กันเลยนะครับผมน่าจะเป็นหลุมศพของแม่เนาะอ๋อหลุมศพแม่นี่เองแม่อยู่นี่แล้วลูก나이! 나이! ไหนอยู่ 아따! ไหนนี่เร็ว 아따 나이! 아따! น
เคนะครับผมอยู่ในส่วนของการบังคับแล้วนะฮะคือการบังคับเนี่ยก็จะให้พี่ชายเนี่ยยกข้างหลังนะฮะส่วนน้องชายเนี่ยจับข้างหน้านะครับถ้ากดเดินเนี่ยถ้าพี่ตัวนี้คือผมบังคับพี่ชายอยู่นะฮะเนี่ยพี่ชายบังคับอย่างนี้น้องชายก็บังคับอย่างนี้คือมันแบบมันต้องแยกเส้นประสาทมากนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยได้ในส่วนนี้นะครับผมโอเคพี่ชายจับพี่โอเคอันนี้คือผมบังคับแค่น้องชายมันจะไปช้ามากแล้วบังคับพี่ชายก็จะไปได้แค่นี้นะฮะแต่ส่วนบังคับทั้งสองเนี่ยโอ้โหไปเร็วมากนะบอกเลยโอเคเราจะพาคุณลุงเนี่ยไปส่งที่หมู่บ้านนะครับในเมื่อไตเติ้ลต้นคลิปนะฮะเห็นไหมฮะว่ามันมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นเป็นบ้านของเขานะเราจะพาเขาไปส่งโอเคไปมีลิฟต์แถวนี้ด้วยนะฮะเอาบังคับยากโอเคปึ๊บถึงแล้วลุงโอเคพี่ชายจัดการดิพี่กดไงวะหรือว่าน้องชายต้องกดเฮ้ยหมดไงอ๋อกดค้างนะฮะเอาน้องชายเปิดไม่ได้พี่ชายจัดการดิแล้วโถ่น้องบ้าเอ้ยโอเคถึงแล้วน้องชายไปจับส่วนพี่ชายก็จับเช่นกันเฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อนแป๊บนึงโอเคเลี้ยวจ้ะเลี้ยวมันค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากนะฮะเอาจริงๆตามตรงเลยไหนวะไปไหนวะคืออ๋อตรงนี้ไปไหนต่อขึ้นได้ไหมเอ้าต้องบูทน้องชายเหรอการบูทด้วยอ่ะไปน้องขึ้นไปโอเคเดี๋ยวพี่ไปรอนะว่ะมันต้องหมุน2 คนนี่ว่ะซึ่งน้องชายน่าจะจับถึงอยู่หรอกนะเอาอ๋อนี่ไงมีเชือกโอเคพี่เอาเชือกไปโอ้น้องมึงได้ขึ้นทางดีส่วนกูได้ขึ้นทางนี้โอเคมาโอเคลุงขึ้นมาได้แล้วลุงโอเคนะฮะถ้าใครแบบอยากอินกับเนื้อเรื่องมากกว่านี้ก็ลองซื้อมาเล่นเองดูนะฮะน่าจะได้ฟิลมากกว่าคุณป้าช่วยหน่อยไม่ใช่คุณป้าเดี๋ยวคุณลุงไปพาเข้าบ้านโอเคน้องชายทำอะไรไม่ได้นะฮะน้องชายยังตัวเล็กอยู่นะโอเคคุณลุงคนนี้เขาบาดเจ็บใช่ไหมเป็นไงบ้างฮะก็สาหัสมากแล้วมีวิธีแก้ได้ไหมฮะนี่ผมพากหัวนะมีอยู่1 อย่างเหรอแป๊บนึงนะเนี่ยนี่คือแผนที่เจ้าต้องไปหาสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะมารักษาลุงคนนี้ฟังไว้นะมันอันตรายมากพี่เดี๋ยวหยุดก่อนน้องฟังก่อนโอเคนี่ให้เจ้าคุณลุงฮะเดี๋ยวผมจะกลับมาช่วยนะครับคุณลุงผมไปแล้วครับโอเคออกไปข้างนอกครับ
เนื้อเรื่องเนี่ยมาถึงตอนแรกก็เศร้าแล้วนะครับผมไตเติ้ลเนี่ยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ทางนี้ไตเติ้ลเนี่ยคือแม่ของเขาเนี่ยได้ออกมาจากหลุมศพแล้วก็มาบอกลูกว่าแบบไอเนี่ยบอกลูกว่าแบบไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะลูกไม่ต้องกลัวอะไรประมาณเนี้ยอึ๊บโอเคลงโอ้ไม่พี่มัน いやだ。ไม่มันแค่น้ำผมกลัวน้ำ Bisayen. คือน้องมันน่าจะกลัวน้ำนะครับ เพราะว่าแม่มัน Ah, ไม่ใช่แม่ดิแม่เขาเคยจมน้ำมาก่อนนะฮะ ก็เลยแบบกลัวน้ำเนาะน้องพี่ชายทำให้ดูแล้วน้องต้องไปให้ได้ดิน้อง โอเคก่อพี่ชายไปนะน้องนะไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหมโอเค ตอนนี้คือน้องเนี่ยผมกดคอนโทรลขวาอยู่นะครับ ถ้าปล่อยนี่คือน่าจะจมนะอ๋อโอ้ได้อยู่ โอเค อันนี้น่าจะปีนขึ้น โอเค น้องปีนก่อนเลยน้อง เอ้ยเด็ดอ่ะเอ้ย โอ้ไม่น่ากดเลย โอ้โห ท่าปีนของน้องแม่งเอ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาไม่ได้หรอกนะ ขำเหรอเปิดเฮ้ยมีคนเดินมาว่ะอ้าวไอสัตว์เดินเข้าบ้านเฉย น่าจะให้ปีนตรงนี้นะ ของน้องก็เอาไม่ถึง ของน้องน่าจะตัวนี้ปีออกเอาไม่ได้เหรอของน้องตัวนี้น่าจะถูกแล้วหรือตัวนี้วะเอาปีนได้นี่หว่าเอ้ามันบังคับยังไงเนี่ยโอเคโอเคไปทีละคนพี่เอ้ามันบังคับยากมากเลยนะฮะต้องกด W แล้วก็ปล่อยแล้วก็กดก็ไม่ยากนี่หว่าถ้าไม่ปล่อยตัว W โอเคโอเคน้องมาถึงแล้วพี่มาน้องไปก่อนเดี๋ยวเฮ้ยอ้าวอ๋อให้ไปตรงนี้โอ้ยบ้านึกว่าจะกระโดดโถโอเคพี่ตามมาพี่โอ้นกน้อยมาลายพรไม่ใช่ละโอเคน้องลงโอ้โว้มีอะไรอยู่แถวนี้ด้วยเอ้ยพี่ทางนี้ชิปซ้ายกับชิปขวาโอเคเป็นการหมุนกล้องนะฮะโอเคแล้วข้างล่างนี่เขามีอะไรกันหรอลุงฮะข้างล่างมีอะไรลุงไม่รู้ลุงแค่มาดูเขาเฉยๆโอเคไปเถอะหมุนกล้องกลับก่อนโอเคทางนี้พี่โอ้ไปเร็วจังวะอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เล่นแบบผลไล่กานะฮะโถไหนพี่ดิน้องเนี่ยจะมีความทาเลนต์นะฮะเป็นแบบเล่นสนุกส่วนพี่นี่ก็เป็นสายชิลนะครับแบบว่ามีหลักการแต่น้องนี่แม่งจะเน้นสนุกอย่างเดียวเลยโอเคปีนโอเคเฮ้ยพี่ทางนี้โอ้ผมจะให้น้องนำก่อนนะครับส่วนพี่เนี่ยก็ตามไปโว้น้องลงแล้วโอเครอพี่ด้วยโอ้พี่ท่าสไลด์มึงโคตรโหดเลยโอ้โห
ปิดประตู รู้ว่ากูจะมา โอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ย บ้าเนี่ย คือคนพวกนี้แบบเขาเป็นอะไรอะทำไมเขาไม่ให้เราเข้าอะพี่เข้าไปไม่ได้ น้องต้องเข้าไปใช่ไหม น้องมันตัวเล็กไงไหนวะ เข้าดิโอเค จากนั้นเข้าไปทำอะไรอีก เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน หมุนมุมกล้องไม่ได้เพราะพี่ชายอยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้ใช่ไหม ถึงก็ปล่อยหมากันเลยทีเดียว ไปไป โอเค สิ่งที่เราต้องทำคือ ไหนดีพี่สำรวจดิ โอเคไม่มี น้องนำหน้าเลยพี่เอ้ยน้องนำหน้าเลยน้อง โอเคเฟรมเรทตก ตัวนี้คือมีอะไรไหมฮัลโหล โอ้โหโถน้ำลายใส่ด้วย น้องนี่แม่งยอดจริง เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน โอเคทางนี้เราดูน่าจะไปต่อได้นะฮะ เดี๋ยวเราดูทางนี้ก่อน ลิลาล่า ลาล่า ก็บอกมึงแล้วอย่ามายุ่งกับกูเนี่ยหนีจากหมาไม่ได้หรอกไปน้องโอเคพี่ฮึบถ้าผมเดินติดถ้าตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยถ้ามันเดินติดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าผมน่าจะดูอีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวนั้นน่าจะไปต่อแล้วส่วนตรงนี้อ่ะตรงนี้คืออะไร Lele med bo? เล่นไปปุ๊บ Hmm. อ๋อน่ารักอ๋อ Eller med bo? แมวใช่ไหมอ๋อเจ้าแมวน้อย โอเคอ่ะคืนให้ พี่ลองอุ้มมาดูดิพี่ Mi Buddha? อ่า ว้าว โอ้โอ้โอ้ Oh, โอ้โอ้โอ้ไม่อ่าคืนเดี๋ยวโดนขวดหน้าเอาโถปึ๊บโอเค น่าจะไปต่อทางนี้นะฮะ ส่วนทางซ้ายนี่มีอะไรเอ่ย นั่นไง กูว่าไง เดินติดอีกแล้ว โอ้หลงแล้วเนี่ย ของตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นที่นั่งเฉยๆเนาะโอ้วิวสวยใช้ได้เลยนะ เกมนี้มันมีปรับภาพเปล่าอ่ะ ไหนดูสิ to option setting ไม่มีปรับภาพอ่ะ มีแต่พวกปรับแกมมาอะไรเงี้ย โอเค ไปเถอะ แต่ภาพสวยอยู่นะครับเกมนี้ภาพค่อนข้างที่จะสวย เอาคุณลุงเอ้ยนี่สาดน้ำมอร์นิ่งลุงช้าแล้วนะ โอ้ยเปียกไปหมดเลย ขอโทษลุง ผมขอโทษ ลุงน่าจะโกรธนะ เอาพี่ชายมาคุยดีกว่า เผื่อมีหลักการอะไรบ้าง ลุง Anna, when hadi? เคยเห็นที่นี่ไหม อ๋อทางนี้เลยหนู โอเค ขอบคุณมากลุง โอ้ ว้าวแล้วที่นี่คือที่ไหนฮัลโหลบ่อน้ำนี่อีกแล้ว คุณป้า สวัสดีครับ ว้าวสุดยอดมากเลย เป็นไงคุณป้า โอ้โอ้โอ้นี่ไงสุดยอด อ่ะป้าผมคืนให้ อ่ะ เดี๋ยวพี่คุยบ้าง Diana? เดี๋ยวผมช่วยนะครับคุณป้า ดี โอเค อ่ะ แค่นี้พอป่ะ เฮ้ย มาว่ะ ขอเล่นหน่อย ขอเล่นด้วย เฮ้ยจ้าเอ้ามันไปยังไงให้ลงวะ ไม่ เราไม่ให้เล่น เฮ้ยจึ๊บอ้าว ไม่ลงอีก พี่ เอาบ้าง เฮ้ยอึ๊บอ้าว พี่ชุดลงว่ะ เอาอีกรูป เอ้ย
ออีกลูกขออีกลูกโอเคเอามา Da. อะไรอ่ะชี้ไปทางนั้นเหรอให้โยนไปทางนั้นเหรอไม่ต้องเล่นอ้าวโอเคเราไม่มีเวลามากพอนะฮะเดี๋ยวเราลงไปนี่เลยเธอนี้คือมีอะไรเราต้องสำรวจให้มันหมดนะฮะทางนี้ไปไม่ได้โอเคทางนี้ตรงนี้คือมีอะไรคงไม่มีเนาะไม่ใช่เพราะมีงูโผล่มานี่ไม่ได้นะ สวัสดีครับ Oma. คุณคุณลุงโย Ah, ja. อ้าวโอ้มากวนหน่อยก็ไม่ได้ลุงในบ้านลุงมีอะไรไหมอะคงไม่มีใครอยู่เนาะก็ไม่มีใครอยู่สิป้าไม่มีใครอยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้โหชิบหายโอเคไปต่อทางนี้ไปได้ไหมลงไปหาข้างหน้ามีคนว่ะคุณลุงโอ้ Ah, สุดยอดเลยเจ้าหนู ah, ah. ขอบคุณครับพี่ลองดิพี่ฮะให้พี่ลองเลยนะลองเลยพี่ พี่มึงเล่นอะไรเดี๋ยวพี่โอ้โหพี่เลิก Ah. ให้ตายเถอะโอเคลาก่อนนะลุงไปดีมาดีนะเจ้าหนูฮึบด้านซ้ายมีไหมโอเคข้างหน้าโอ้ว้าวอะไรเนี่ยโอ้ยลุงนี่มันอะไรเนี่ยเอาคืนไปโอ้โหมีเลอใส่ไหนพี่อะลุง Oder? รู้จักทางนี้ไหมโอ้ยไม่รู้ลุงไม่รู้โอ้ช่วยได้เยอะเลยพาเนี่ยคือบางครั้งอ่ะพี่กับน้องอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะเช่นแบบไปคุยอะไรอย่างเงี้ยน้องมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนพี่ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหมีหมาด้วยคือมีสองทางตอนนี้กำลังไปที่น้องอยู่มาที่พี่ชายแล้วว่ะมาที่น้องแล้วว่ะพี่ชายลงขึ้นโอ้พี่ชายต้องไปก่อนนะฮะพี่ชายต้องล่อหมาให้น้องอุ้ยโอ้น้องมาน้องขึ้นโอเคพี่ชายไปน้องชายมาต้องสลับกันไปนะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนคือจะไปยังไงดีว่ามันอยู่ข้างหน้าทั้งสองอ่ะโอ้เส้นยาแดงผ่าแปดไปโอ้โหวิ่งไปข้างหน้าได้สบายชิวๆน้องเนี่ยก็สบายชิวๆเฮ้ยเดี๋ยวโอเคน้องวิ่งได้ไหมโอ้ไปข้างหน้าเลยน้องพี่โอ้โหสุดยอดพี่ชายมาโอ้เกือบโดนกัดตูดลาก่อนนะเจ้าตูบมาเจอกันใหม่นะจ๊ะฮึบโอเคน้องข้ามได้ไหมน้องข้ามได้อาบน้ำหน่อยพี่รู้สึกสดชื่นเลยโอเคขึ้นพร้อมกันไปปีนโยปีนจ้าปีนน้องชายนี่ค่อนข้างจะปีนช้านะเพราะว่าเขาตัวเล็กพลังเขายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ข้างล่างเหมือนไปได้ฮัลโหลมีอะไรให้เก็บไหมตรงนี้ต้องให้พี่ชายลงนะฮะทางนี้ไม่ใช่ทางนี้เหรอกูจะลงมาเก็บของจ้านึกว่าแต่มีของอะเนี่ย
โอเคอึ๊บอ่ะอึ๊บอึ๊บโอเคมาครับ2 ตัวนี้มันยากจริงเลยเว้ยโอเค ไปอึ๊บเอาเชือกลงมาด้วย ไม่เหมือนมีเสียงหมาอะไรแถวนี้วะหรือคิดไปเองฮึบเอ้ยเอ้ยเอาตกอึ๊บโอเค ตาพี่แล้วนะ โอเคฮึบโอ้โหพี่แม่งขึ้นสูงได้ มีนกด้วยเหรอข้างบนอ่ะ โอเค เดินไป นี่กระต่าย กระต่าย น้องต่าย อ๋อ ตรงนี้มีหมู ผมไปดูมาแล้วครับว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรยังไง คือเขาให้เราเนี่ยไปเอาหมูมาสัก1 ตัวในการไอ้นี่ถ้าจะยกหมูมาให้น้องวิ่งแล้วกันนะ เพราะว่าหมูมันตัวใหญ่มันน้องยกไม่น่าได้ โอเค หนักเว้ย หมูหรือแก่วะ แก่นั่นแหละ โอเคอึชอึชอึชเย่โอเคน้องออกมา วางลง ได้ไหม โอเคได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกทางหนึ่งก่อนนะฮะพี่ไปไหนอันนี้คุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงพอที่จะรู้ทางไปทางนี้ไหมอ๋อทางนั้นจ้ะโน่โน่คุณลุงเป็นคนเหนือเหรอครับใช่แล้วจ้าคนเหนือเขาพูดอย่างนี้เหรอแม่นแล้วทางโน้นฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อโอ้คุณลุงน่าจะโกรธนะฮะเราไปดีกว่าเดี๋ยวขอไปสำรวจก่อนว่าทางนี้มีอะไรเฮ้ยกระต่ายน้อยนึกว่าแต่จะเป็นไรอันนี้คือน่าจะกองไฟนะกระต่าย rabbit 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 โอเคขึ้นทางเดิมฮึบโอเคไปเดี๋ยวก็ผอมนะแกน้อยฮึบโอเคไปใกล้แล้วผมไม่รู้นะครับว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้คือมันจะให้เราไปไหนแล้วให้เราไปหาอะไรในแผนที่นะฮะโอ้โหไปน้องไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปโอเคอึบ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 โอ้เกมนี้เขาโคตรเก็บรายละเอียดนะฮะเห็นหมูที่วิ่งอยู่ข้างล่างไหมฮะโอ้ยังมีวิ่งนะยังทำรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะเก็บมาดีพอสมควรเฮ้ยอะไรโอ้ชิตอะไรร้องไห้เหรอร้องไห้ทำไมเรามาผูกมิตรนะจ๊ะเรามาผูกมิตรนะฮะเฮ้ยคนหรือสัตว์ประหลาดวะเนี่ยนี่พวกเจ้าเป็นใครเดี๋ยวพวกผมมาดีโอ้บ๊ายบายเฮ้ยรู้จักเขาเหรอก็ไม่นะพอรู้ทางไปไหมครับอ๋อทางนู้นเนี่ยอ๋อขอบคุณมากครับตามผมมาก็ได้นะคือมันจะพาเราไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเขาจะพาเราไปนะฮะเดี๋ยวลองกดคุยกับเขาดิอันนี้คือจบเอพิโซดอย่างเนี้ย
อืมเดี๋ยวก่อนอ๋อหนทางยังอีกยาวไกลนะฮะ เฮ้ย เอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะฮะก็ฝากกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ